สวัสดีครับเพื่อนๆเราคนรักบาร์บี้ทุกคนก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีกับคลิปเอพิโซดที่1ด้วยนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับว่าหากมันไปได้ดีเนี่ยผมก็จะมีเอพิโซดต่อไปออกมาให้ได้ดูกันซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องของซีรีส์ Barbie A Touch of Magic เอพิโซด2ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับหากใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากจะดูด้วยตนเองแล้วก็ผมขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยคลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูเหมือนกับผมเท่านั้นเอาละหากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่มาริบูเนี่ยกำลังช่วยบรุกลินย้ายของเข้าบ้านใหม่บรุกลินก็รู้สึกไม่สบายใจและคิดถึงเมืองนิวยอร์กกับการแสดงอยู่โดยที่มาริบูกับบรุกลินเนี่ยปล่อยให้เพ็กกี้อยู่ตามลำพังนะครับและเนื่องจากไม่มีใครเฝ้าเพ็กกี้จึงทำห้องครัวของมาริบูเละตุ้มเป๊กกันเลยทีเดียวซึ่งพวกน้องหมาก็วิ่งไล่เพกาซัสตัวนี้กันจอร์จก็ได้พบกับเพ็กกี้เข้าและบอกให้มาริบูกับบรุกลินหาบ้านใหม่ให้เธอเสียในขณะเดียวกันทางด้านของร็อกกี้ก็กำลังตามหาเพ็กกี้อยู่ตามท้องถนนเธอได้เจอกับเด็กสาว2คนที่ชื่อว่าโคลอีกับจีซูกำลังถ่ายเซลฟี่กันอยู่ซึ่งพวกเขาก็ได้ถ่ายเซลฟี่กับร็อกกี้ด้วยตัดกลับมาที่มาริบูเธอบอกว่าอยากคุยกับร็อกกี้เรื่องเพ็กกี้แต่บรุกลินเนี่ยอยากเลี่ยงที่จะเจอร็อกกี้มากกว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ตอนที่เธอนั้นไล่ล่าพวกเขาหลังจากที่พบเพ็กกี้นั่นเองบรุกลินก็เลยกลัวนะครับตัดกลับไปที่โคลอีกับจีซูพวกเธอก็กำลังชื่นชมรูปลักษณ์อันโดดเด่นของร็อกกี้อยู่และเพื่อไม่ให้พวกเธอสงสัยอะไรไปมากกว่านี้ร็อกกี้จึงได้ใช้เวทมนต์เพื่อหยุดสาวๆไว้ทันเวลาเธอทำการแปลงโฉมของตนเองเสียใหม่และก็ทำให้สาวๆลืมการได้พบกับเธอไปด้วยฉากต่อมามาริบูกับบรุกลินต้องการอาหารให้เพ็กกี้พวกเขาจึงไปที่ร้านสัตว์เลี้ยงที่ซึ่งเทเรซ่าทำงานอยู่โดยก่อนที่พวกเขาจะไปถึงเนี่ยอเล็กซ์ลูกพี่ลูกน้องของเทเรซ่าก็ได้มาเยี่ยมเธอเขาวางแผนที่จะเปิดร้านถ่ายรูปใกล้ๆนี่เองเขาก็มีนัดพบกับนายหน้าสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ขายหรือผู้ให้เช่าที่นั่นเองล่ะครับทันใดนั้นเองร็อกกี้ก็ได้มาปรากฏตัวขึ้นที่ร้านสัตว์เลี้ยงตัดภาพไปยังในสนามหลังบ้าน Dream House บรุกลินเห็นใจเพ็กกี้ที่กำลังรู้สึกคิดถึงบ้านนะครับในขณะที่เธอสัมผัสตัวเพ็กกี้อยู่นั่นเองบรุกลินก็ภาวนาอยากให้มีสถานที่ใกล้ๆที่เพ็กกี้เนี่ยสามารถอยู่ได้แล้วจู่ๆเคนก็โผล่ออกมาและทักทายมาริบูกับบรุกลินจากรั้วข้างบ้านของเขาซึ่งมาริบูกับบรุกลินก็พยายามที่จะซ่อนตัวเพ็กกี้อย่างรวดเร็วนะครับเคนได้เชิญชวนมาริบูกับบรุกลินให้ไปร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวที่ครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับบรุกลินกับครอบครัวสู่ชุมชนแห่งนี้โดยครอบครัวของเคนเนี่ยจะจัดงานในบริเวณสนามหน้าบ้านเนื่องจากพ่อแม่ของเขาแพ้ต้นไม้ในสนามหลังบ้านนั่นเองมาริบูกับบรุกลินก็ตกลงที่จะไปร่วมงานเลี้ยงในคืนนั้นนะครับในตอนนั้นเองเคนก็ได้เห็นเพ็กกี้ยืนอยู่บนคลับเฮาส์ของเชลซีและสันนิษฐานว่าเธอเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เท่านั้นฉากต่อมาที่ร้านสัตว์เลี้ยงร็อกกี้ได้ชื่นชมปีกของนกอยู่และบอกเทเรซ่าว่าเธอนั้นสนใจลูกม้าวิเศษที่บินได้เธอได้ถามเทเรซ่านะครับว่ามีใครซื้ออาหารให้ม้าแบบนั้นบ้างหรือเปล่าแต่ร็อกกี้ก็ต้องไปซ่อนตัวเมื่อมาริบูกับบรุกลินมาถึงซึ่งพวกเธอก็ได้ขออาหารสำหรับม้าแบบเดียวกันเทเรซ่าก็ได้พูดถึงนะครับว่าคนที่ชื่อร็อกกี้เนี่ยก็มาถามหาเหมือนกันนะร็อกกี้ที่ได้ยินดังนั้นจึงร่ายมนต์เพื่อทำให้ทุกคนลืมมันไปในทันทีนะครับจากนั้นร็อกกี้ก็ได้ออกมาทักทายมาริบูกับบรุกลินและพูดว่าเธอเนี่ยสามารถบอกพวกเขาเกี่ยวกับอาหารม้าได้นะตัดกลับไปที่ Dream House สเตซี่กับเชลซีน้องสาวของมาริบูเนี่ยกำลังเล่นโยนบอลกับเพ็กกี้อยู่ระหว่างที่เล่นกันอยู่นั่นเองลูกบอลก็ได้พุ่งเข้าไปในสนามหลังบ้านของเคนสเตซี่กับเชลซีก็พยายามที่จะปกปิดว่าเพ็กกี้นั้นมีเวทมนต์แต่มันก็เท่านั้นนะครับเพราะเคนเนี่ยได้เห็นเพ็กกี้ลอยตัวอยู่แล้วฉากต่อมาร็อกกี้ได้แนะนำอาหารสำหรับเพ็กกี้และวางแผนที่จะไปกับมาริบูและบรุกลินเพื่อไปให้อาหารกับลูกเพกาซัสด้วยนะครับและเนื่องจากอเล็กซ์เนี่ยลืมโทรศัพท์ของเขาไว้ซึ่งตัวเขาก็กำลังไปพบกับนายหน้าสังหาริมทรัพย์ที่ร้านฮาโลวีนเก่าใกล้ๆนี่เองมาริบูกับบรุกลินจึงอาสาที่จะเอามันไปคืนให้เขาในขณะเดียวกันเคนก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาริบูเนี่ยไม่ยอมบอกเขาว่าเพ็กกี้สามารถลอยได้และเมื่อสเตซี่พยายามที่จะเล่นกับเพ็กกี้อีกครั้งหนึ่งจู่ๆหูของเพ็กกี้ก็เรืองแสงและเธอก็ควบคุมลูกบอลจากระยะไกลได้เพ็กกี้กับลูกบอลเนี่ยได้ลอยออกไปนะครับดังนั้นพวกสเตซี่เชลซีและเคนจึงต้องไล่ตามเพ็กกี้ไปด้วยฉากต่อมาป๊อปปี้ผู้เป็นแม่ของเทรได้บอกให้ไวท์เทเกอร์สามีของเธอ
ถ่ายตอนที่เธอหยิบป้ายลดราคาจากบ้านหลังเก่าของพวกเขาซึ่งก็คือบ้านที่พ่อแม่ของบรูคลินมาซื้อนั่นเองล่ะครับป๊อปปี้พูดว่าไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันคงจะดีสำหรับการคัดเลือกรายการทีวีเรียลลิตี้เคลวินพ่อของบรูคลินก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยชอบบ้านหลังใหม่นี้และซีโมนแม่ของบรูคลินก็ถามพวกเรียดอนด้วยว่าจะอยู่กินบาร์บีคิวด้วยกันไหมซึ่งป๊อปปี้ก็ตอบกลับว่าเหตุผลที่เธอย้ายบ้านเนี่ยก็เพื่ออยู่ให้ห่างจากเรื่องแบบนี้นี่แหละจากนั้นป๊อปปี้ก็ให้ไวท์เทคเกอร์ถ่ายตอนที่เธอเดินจากไปในตอนที่เธอขึ้นรถส่วนตัวไปนั่นเองก็มีลูกบอลพุ่งเข้ามาในรถโดยมีเพ็กกี้วิ่งตามมาและชนไวท์เทคเกอร์ล้มลงไปตัดกลับไปที่ร้านฮาโลวีนเก่าอเล็กซ์บอกมาริบูกับบรูคลินว่าที่เขาลืมโทรศัพท์ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมัวแต่กำลังคิดเรื่องทุกอย่างที่เขาต้องทำเพื่อเปิดร้านถ่ายรูปเขารู้สึกว่าเขาต้องการบางอย่างมากกว่านี้เพื่อดึงดูดลูกค้าที่นอกเหนือไปจากการแสดงรูปถ่ายของเขาแล้วก็ขายมันไปในตอนนั้นเองร็อกกี้ก็ได้มาถึงร้านนี้แล้วฉากต่อมาขณะที่ป๊อปปี้กำลังขับรถอยู่นั้นเพ็กกี้ก็ได้ลอยและวิ่งตามรถของเธอไปและพอลูกบอลที่ติดอยู่ในรถกระเด็นออกมาเนี่ยเพ็กกี้ก็ได้ไล่ตามมันไปทันทีนะครับโดยมีสเตซี่กับเชลซีปั่นจักรยานตามเพ็กกี้มาในขณะที่เคนนั้นไถสเก็ตบอร์ดตามมาด้วยอีกคนตัดไปที่มาริบูกับบรูคลินพวกเธอพยายามที่จะออกจากร้านค้าแต่ร็อกกี้นั้นต้องการจะคุยกับพวกเขาในตอนนั้นเองพวกเขาก็เห็นเพ็กกี้อยู่ข้างนอกร้านจึงแกล้งทำเป็นว่าพวกเขานั้นต้องการคุยกับร็อกกี้เพื่อล่อความสนใจของเธอไปบรูคลินได้ให้อเล็กซ์ช่วยถ่ายรูปเธอข้างพร็อพเฮาส์ซึ่งพร็อพก็คือพวกอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเข้าฉากถ่ายทำนั่นเองโดยที่อเล็กซ์ได้ถ่ายรูปมาริบูกับบรูคลินร่วมกันให้นะครับร็อกกี้ได้พูดถึงพิพิธภัณฑ์เซลฟี่ซึ่งกระตุ้นความสนใจของอเล็กซ์ไปในทันทีเลยแต่ความสนใจนั้นก็ต้องหยุดไว้ก่อนเพราะป๊อปปี้ได้มาถึงที่แห่งนี้แล้วซึ่งเธอนั้นก็คือนายหน้าสังหาริมทรัพย์ของอเล็กซ์นั่นเองเขาได้ทำการเซ็นเอกสารบางอย่างนะครับและมาริบูกับบรูคลินเนี่ยก็จากไปในขณะที่ร็อกกี้กำลังวุ่นอยู่กับพร็อพเฮาส์ฉากต่อมาในสนามหลังบ้านของเคนบอกมาริบูนะครับว่าเขาควรเฝ้าระวังเพ็กกี้ให้มากกว่านี้มาริบูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็ขอบใจเคนที่ช่วยซึ่งเคนก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อมาริบูเลยและพวกเขาก็ยิ้มให้กันในขณะเดียวกันทางด้านบรูคลินเนี่ยก็บอกกับเพ็กกี้ว่าเขาทั้งคู่มีบ้านใหม่ให้ทำความรู้จักแล้วเนื่องจากพ่อแม่ของเคนยอมให้เขามีสัตว์เลี้ยงได้ดังนั้นความต้องการของบรูคลินจึงเป็นจริงโดยเคนบอกว่าเขามีเวลาอย่างน้อย 2-3 เดือนก่อนที่อาการแพ้ของพ่อแม่เขาจะหายดีและพ่อแม่ของเคนก็เข้าใจนะครับว่าเพ็กกี้เนี่ยเป็นม้าไม่ใช่สุนัขแต่อย่างใดเชลซีก็ได้กอดเพ็กกี้และภาวนาให้เพ็กกี้เนี่ยมีเตียงม้าวิเศษสักเตียงหนึ่งซึ่งเพ็กกี้ก็ได้ประทานพรของเชลซีให้และคอกม้าเล็กๆก็ได้ปรากฏขึ้นในสนามหลังบ้านของเคนมาริบูก็บอกเคนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าเพ็กกี้สามารถประทานสิ่งที่ต้องการได้แต่พวกเขาก็ไม่มั่นใจว่ามันทำอย่างไรกันแน่ฉากต่อมาครอบครัวของมาริบูกับบรูคลินและเพื่อนๆได้ร่วมกินบาร์บีคิวด้วยกันในคืนนั้นเทเรซ่าได้ขอบใจมาริบูกับบรูคลินที่ช่วยอเล็กซ์นะครับเธอได้มอบรูปถ่ายใส่กรอบให้แทนคำขอบคุณจากเล็กซ์ซึ่งบรูคลินก็บอกว่าเธอเนี่ยรู้ว่าจะวางรูปนี้ไว้ตรงไหนดีมาริบูก็ถามบรูคลินนะครับว่าเธอจะใช้ชีวิตอยู่ที่แคลิฟอร์เนียได้ไหมบรูคลินก็ตอบกลับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเป็นเรื่องยากแต่เรื่องยากนี้ก็เป็นเรื่องดีได้เมื่อมันได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับผู้คนซึ่งมาริบูก็ได้ขอบใจเคนสำหรับงานเลี้ยงด้วยนะครับและตอนนั้นเองเนี่ยดีเจสกิปเปอร์ก็แนะนำให้มาริบูกับบรูคลินทำการแสดงพวกเขาจึงร้องเพลง Just the Beginning ด้วยกันตัดไปที่ร้านใหม่ของอเล็กซ์โคลอีกับจิซูได้มาเป็นลูกค้ารายแรกของเขาพวกเธอก็ยังให้ใช้ภาพบางส่วนกับโบชัวของเขาด้วยรวมทั้งภาพเซลฟี่ของพวกเธอกับร็อกกี้แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนที่2ของ Barbie A Touch of Magic หวังว่าการเล่าของผมในคลิปนี้เนี่ยจะทำได้ดีกว่าในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนผมพยายามที่จะเรียบเรียงและใช้คำเชื่อมต่างๆให้มีความลื่นไหลในการฟังมากขึ้นนะครับเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยผมแปลเองนะหากมีการแปลผิดที่จุดไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแค่อยากร่วมสนุกกับซีรีส์นี้ก็เท่านั้นเองครับเอาละทีนี้เนี่ยมาวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจจากเอพิโซด2กันดีกว่า 1. อาชีพของเทเรซ่าเรื่องนี้เนี่ยผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่รู้เลยนะครับว่าเทเรซ่าเคยมีงานประจำมาก่อนหรือเปล่าเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมรู้ว่าเทเรซ่าเนี่ยทำงานที่ร้านสัตว์เลี้ยงนะครับ 2. ลูกพี่ลูกน้องของเทเรซ่าและนี่ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของอเล็กซ์ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของเทเรซ่าถ้าผมไม่ได้พลาดข้อมูลอะไรไปนะครับ
3. ครอบครัวคาร์สันจริงๆผมไม่เคยรู้จักพ่อแม่ของเคนแบบจริงๆจังๆเลยนะครับไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อเลยแม้แต่น้อยแต่บางทีผมอาจจะพลาดไปก็ได้เพื่อนๆที่รู้ข้อมูลส่วนนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับและเนื่องจากที่มีการพูดถึงครอบครัวของเคนในซีรีส์นี้เนี่ยบางทีพวกเขาอาจจะมีบทบาทมากขึ้นในเอพิโซดต่อๆไปก็ได้นะครับต้องรอดูกันอีกที 4. ทำไมร็อกกี้ไม่ใช้เวทมนต์ทำให้บาร์บี้ลืมเรื่องเธอและเพ็กกี้ไปเรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับอ้างอิงจากเนื้อเรื่องที่ผมเล่าไปเนี่ยตอนที่ร็อกกี้ไล่มนต์ให้เทเรซ่ามาริบูและบรุกลินลืมนั้นจริงๆแล้วพวกเธอลืมเพียงแค่เรื่องที่ร็อกกี้มาถามเทเรซ่าเรื่องเพ็กกี้เท่านั้นเองนะครับเพราะหากสังเกตฉากที่เพ็กกี้ลอยผ่านร้านสัตว์เลี้ยงไปนั้นพอมาริบูกับบรุกลินเห็นก็พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจของร็อกกี้ไปแสดงว่าพวกเธอเนี่ยยังรู้ว่าร็อกกี้ตามล่าเพ็กกี้อยู่และรู้ด้วยว่าเพ็กกี้เป็นม้าวิเศษซึ่งหากร็อกกี้ไล่ให้ทุกคนลืมเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเพกาซัสไปมันก็คงจะง่ายมากในการที่ร็อกกี้จะได้ตัวเพ็กกี้ไปนะครับแต่ทำไมไม่ทำถ้าให้เดาก็คือร็อกกี้คงไม่ได้มีพลังขนาดนั้นมั้งอันนี้ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเอพิโซดนี้กันได้นะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคลิปนี้เนี่ยมันไปได้ดีผมก็จะทำเอพิโซดต่อไปมาให้ได้ฟังกันขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย